สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่คลิป Educational ของทาง WLC ก็คลิปนี้นะคะจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับสัญลักษณ์ต่างๆนะคะที่อยู่ตามป้ายเสื้อผ้าของเรานั่นเองค่ะ งั้นเรามาเริ่มที่สัญลักษณ์แรกกันเลยนะคะ สัญลักษณ์แรกของเราเลยนะคะก็คือห้ามซักด้วยเครื่องซักผ้าค่ะ สัญลักษณ์ที่2นะคะซักด้วยน้ำเย็นค่ะหรือ30องศาเซลเซียสค่ะที่3นะคะซักด้วยน้ำอุ่นหรือซักด้วยประมาณ40องศาเซลเซียสค่ะข้อ4นะคะซักด้วยมือค่ะที่5นะคะซักน้ำยาฟอกขาวได้ค่ะสัญลักษณ์นี้นะคะสัญลักษณ์ที่6ห้ามใช้น้ำยาซักฟอกขาวค่ะสัญลักษณ์ที่7เป็นน้ำยาฟอกขาวนะคะที่ไม่มีคลอรีนค่ะสัญลักษณ์ที่8นะคะอบหรือปั่นแห้งได้ค่ะสัญลักษณ์ที่9นะคะปั่นแห้งแบบอุณหภูมิต่ำค่ะสัญลักษณ์ที่10นะคะปั่นแห้งด้วยอุณหภูมิปานกลางค่ะสัญลักษณ์ที่11อันนี้สำคัญมากค่ะห้ามปั่นแห้งหรือห้ามอบแห้งค่ะไม่งั้นเสื้อผ้าจะหดเอานะคะทั้งนี้นะคะยังมีสัญลักษณ์อีกมากมายเลยค่ะดังนั้นนะคะเราจะมาต่อให้ที่ EP 2ค่ะอย่าลืมกดติดตามช่อง WLC Thailand นะคะไว้เราจะมาพูดคุยกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะเจอกัน EP หน้านะสวัสดีค่ะ